รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเร็ว10 แถวละ 10แถวไหนได้10 คนแล้วนั่งลงแถวไหนได้10 คนแล้วนั่งลง10แล้วนั่ง10แล้วนั่ง10แล้วนะนั่งตัว200นะฮะไปได้อีกไปสองแถวไปนี่หลักต้องไปดูนะเจ็ดไหนพี่เบนแถวไปพี่เบนแถวไปพี่ไปลูกไปใครมาที่ไหนตามพี่ก็ไปเลยตามพี่ผู้ชายพี่เบนตามไปเลยโอ้มึงให้เป๋ากี่ตัวได้ปุ๊บเลยอย่ากันกันดิจะกินยังไงเนี่ยโอ้ยก็แค่ไหนเลยทั้งวันเลยไปพี่ปอสอมาทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวิธีไม่มีใส่ตัวนี้ดิเราน่าจะขับกลับเลยบ้านเลยตัวถ้าเรามีอย่างนี้แล้วก็รับประกันครับสวัสดีครับแถวไหนได้10 คนแล้วนั่งลงเลยแล้วนั่งลงครับไม่ไหวครับ10 คนนะครับ10 คนพอนะก็ทยอยกันเข้ามานะครับคาดว่าโครงการของเราประมาณ2 วันก็น่าจะรู้เรื่องนะครับก็คงจะเสร็จเองนะครับเราก็ตั้งใจกันมาวันนี้วันที่9เราจะทำการเอาหมูลงเอาหน้าลงนะครับคนมีส่วนทั้งหมดนะครับในดาวเรืองแห่งนี้นะครับไม่ใช่เป็นของใครนะครับวันนี้นะครับเราทำมาด้วยใจทั้งหมดนะครับเราต้องขอบคุณทางจะรอผมชมเพื่อนหน่อยว่าน่ารักซนถ่ายรูปผมด้วยนะลุงนะทางบริษัททัพเทพนะครับก็ต้องขอบคุณท่านนะครับให้ความร่วมมือกับโครงการรวมใจพักนะครับ เ
อาจารย์ยิ้มดิ ไม่ชอบถ่ายรูป มากว่าครับ ภาพสวยเว้ย โอ้มึงอย่าไปไม่ไปอย่านะมึงอย่าปล่อยมาได้กัน แค่ไหนอาจารย์ไม่ได้กลัว รีบเรียกยังเก่งใจตายปะ ว้าล่ะเดินทางไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ไปดูใน YouTube ได้ อาจารย์ไม่จริงเลยอาจารย์ จริง โอ้โห ดูรองเท้ากูดิ ว่าแล้วเอาผ้าใบมาก็ดีอ่ะ